ครับนี่ก็เป็นมื้อเช้าของผมนะครับข้าวหมกนะครับมีอยู่2 ห่อละ10 บาทนะในผมกินห่อเดียวก็อิ่มแล้วก็จะมีข้าวเหนียวที่ผมเตรียมมาด้วยนะครับแล้วก็มีเนื้อแห้งนะครับเนื้อแห้งที่ผมย่างไฟมาก่อไฟในป่านะครับเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันนะครับบรรยากาศวันนี้ก็อึมครึมฝนตกนะครับตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะครับ